เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องอิซ่าจะมารีวิวนะครับเป็นซีรีส์ใหม่ของเราที่เราจะมารีวิวเกมอินดี้นะไม่ใช่แค่รีวิวเกมอินดี้ทั่วๆไปนะคือผมเนี่ยอิงมาจากคลิปของช่อง Best Indie Game เลยนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูแล้วแบบไม่กล้าซื้อมาเล่นหรือไม่ได้ซื้อมาเล่นเนี่ยผมก็เลยว่าจะซื้อมาทำ recommend เราจะเอาจาก recommend เนี่ยแหละครับเราจะเอามารีวิวเราจะมันหรือเราจะเปื่อยเดี๋ยวเรามารู้กันมาวันนี้นะเราจะมาพูดถึงเกมที่ได้รับความนิยมมากวงเล็บนิดนึงว่าในโลกคู่ขนานนะนั่นก็คือ Monster Sanctuary นะครับ Monster Sanctuary เนี่ยเป็นเกมแนว Metroidvania Turn-based 2D Platform Adventure ที่ผสมผสานระหว่างการผจญภัยและการเลี้ยงมอนสเตอร์เราเนี่ยจะได้สำรวจโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลับนะครับแล้วก็จะได้สู้กับมอนสเตอร์ต่างๆแล้วก็สามารถจับมันมาเลี้ยงดูได้ด้วยการรับไข่ของมันมาฟักนะเรื่องราวของ Monster Sanctuary เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเมื่อเราได้รับเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์มอนสเตอร์หรือในเกมนี้เขาเรียกว่า Keeper นะภารกิจของเราเนี่ยก็คือการรักษาความสมดุลแล้วก็ปกป้อง Sanctuary จากภัยคุกคามต่างๆนะเรื่องเนี่ยผมเกริ่นไว้ก่อนนะว่าใครที่จะซื้อเกมนี้มาเล่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดแข็งของเกมเนาะตัวเกมเนี่ยมันเด่นด้านอื่นซะมากกว่าจนนะบางทีผมก็แทบไม่ได้อ่านบทพูดเลยนะแต่ด้วยความที่มันเข้าใจง่ายและเราก็รู้อัตโนมัติว่าเราตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นเรากำลังสู้อยู่กับใครแต่เท่าที่อ่านเลยนะก็คือใน Monster Sanctuary เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นผู้พิทักษ์มอนสเตอร์หน้าใหม่แล้วตามพล็อตเนี่ยก็คือหลายชั่วโคตรมาละรุ่นปู่ย่าของเราเนี่ยใช้ลูกแก้วเวทมนต์หรือ Mystical Orb คือลูกแก้วเวทมนต์อันทรงพลังในการรักษาสันติสุขลูกแก้วเหล่านี้จะถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นนะแต่ละลูกแก้วเนี่ยมอบพลังในการควบคุมมอนสเตอร์พิเศษให้กับผู้ถือครองหรือที่ในเกมเรียกว่า Spectral Monsters นะในฐานะ Keeper ในตระกูลคนใหม่เนี่ยเราได้รับลูกแก้วหนึ่งในนั้นแล้วก็ออกเดินทางเพื่อตามหาต้นเหตุของความวุ่นวายแล้วพอเราเดินทางเราก็จะได้รับรู้ว่ามีกลุ่มคนร้ายหรือ Evil Forces แล้วผู้พิทักษ์มอนสเตอร์ที่ทรยศและพยายามจะใช้พลังของลูกแก้วเพื่อครอบครองมอนสเตอร์แล้วใช้พวกมันเพื่อครอบงำ Sanctuary และโลกภายนอกซึ่งก่อนที่เราจะรู้เนี่ยเราจะได้พบเจอกับกลุ่มที่สำคัญในเกมก็คือแก๊ง Rocket เฮ้ยเหมือนกลุ่มลัทธินะครับบางคนเชื่อในการใช้มอนสเตอร์ในการทดลองแล้วพยายามใช้พลังของพวกมันอย่างผิดธรรมชาติแล้วก็พวกนี้แหละจะปากโป้งนะจะบอกเราตลอดแหละครับว่าแผนการมันคืออะไรซึ่งเราเดินทางไปเจอพวกนี้เราก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็ไปตามที่มันบอกสำหรับระบบการเล่น Monster Sanctuary นะมีหลายระบบที่มันมีความลึกซึ้งอยู่นะแล้วก็หลากหลายมีความสร้างสรรค์อยู่มากมายเลยนะระบบที่น่าสนใจก็คือระบบ shifting นะก็คือการเพิ่ม passive ระหว่างด้านมืดกับด้านแสงสว่างให้กับมอนของเราแล้วแต่เราจะเลือกเลยว่าทีมเราเนี่ยเหมาะสมกับสายไหนนะใครที่เลือกแล้วไม่ถูกใจเนี่ยก็ไม่ต้องเสียดายตัวเกมมีหิน switch stone ไว้ให้เราเปลี่ยนสายได้นะหรือถ้าเกิดอยากร้างสถานะการ shifting ตัวเกมก็จะมี clear stone มาให้นะมีระบบ evolution ที่เราสามารถ evo ก็คือพัฒนาเติบโตนะครับเปลี่ยนรูปร่างของมอนของเรามอนบางตัวเนี่ยจะสามารถ evo ได้แต่เราต้องใช้ของที่จำเป็นที่จะ drop จากการต่อสู้นะเอามา evo มอนของเราเขาอยากจะให้ระบบเนี้ยเป็นระบบที่มีมิติแล้วก็ลึกลับนิดนึงนะเลยไม่ได้บอกว่าตัวไหนสามารถ evo ได้หรือต้องใช้ของชิ้นไหนเพื่อเอามา evo มอนตัวนั้นแต่คือเราจะเจอมอนรุ่น evo เนี่ยในการต่อสู้อยู่แล้วเราก็เดาเอานะว่ามันคล้ายกับตัวไหนเราก็ค่อยไปหาของลองไป evo ดูแต่วงเล็บนิดนึงนะอันนี้เดานะว่าอาจจะต้องเข้าไปอ่านในสมุดข้อมูลมอนเอานะแต่ผมไม่ได้อ่านนะ verb to เดาล้วนๆเลยช่วงต้นเกมเนี่ยคือผมจดเอาไว้หมดเลยนะระหว่างเล่นเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วก็บรรยายให้ฟังนะระหว่างที่ดู footage เนี่ยก็จะมาอธิบายไปด้วยนะนี่คือเขาจะมีแนะนำเรื่องระบบ skill tree นะตอนเริ่มเกมแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนะคือนอกจากการต่อสู้เนี่ยเรายังต้องใช้มอนของเราในการแก้ไขปริศนาหรือพัซเซิลต่างๆด้วยนะแต่คือเท่าที่เจอนะส่วนใหญ่มันจะเป็นการใช้สกิลของมอนสเตอร์เพื่อการไปเอากล่องสมบัติซะมากกว่าเช่นการใช้สกิลนอกคอมแบทของพี่กบเนี่ยเพื่อทำลายกำแพงเพื่อเข้าไปเอากล่องหรือห้องลับนั่นเองจะมีนกที่เอาไว้ทำให้เราลอยตัวในอากาศได้สักพักหรือปลาที่ช่วยให้เราว่ายน้ำได้เป็นต้นนะอันนี้คือเป็นการสกิลนอกคอมแบทนะคือมอนเนี่ยมันจะมีสกิล
ในคอมแบทกับนอกคอมแบทเนาะในคอมแบทก็จะมีพวกสกิลที่เราอัพมันนั่นแหละแล้วนอกคอมแบทเนี่ยเขาจะมีสกิลติดตัวมาอยู่แล้วนะแล้วก็นี่คือ few hours into the game นะคือสแตทของเนี่ยของอุปกรณ์เนี่ยคือดีมากเลยนะไม่ต้องไปตีบวกก็ให้เปอร์เซ็นต์ที่มากพอตัวเลยคืออาวุธจะมีสแตทหลักกับซับสแตทนะที่มันจะน้อยเนี่ยคือจำนวน attack กับ magic ของ main สแตทแต่คืออันเนี้ยเข้าใจว่าต้องพึ่งการตีบวกแต่ซับสแตทเนี่ยพวกเปอร์เซ็นต์คริตdefense HP อะไรเงี้ยคือห้อยมาให้เยอะมากคือของต้นเกมเนี่ยจนบางทีลืมเปลี่ยนไปอันที่มันตีบวกมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะมันก็ใช้ได้นะแต่คืออย่าหาทำนะครับอันนี้ที่บอกคือหากลืมเพราะวันๆเนี่ยผมก็จะวุ่นกับพวกสกิลมากกว่าเนาะสกิลเนี่ยคอมโบกันสนุกดีนะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมอนยังน้อยอยู่เนาะเลยยังจัดทีมเจ๋วๆไม่ได้แต่ที่มีอยู่ก็เอาอยู่แล้วนะคือผมเลือกกบพิษมานะทุกคนผมเห็นสแตทพี่แกเป็นแท้งเลยหยิบมาเพราะเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมชอบมีตัวแท้งเก่งๆแล้วก็ชอบเล่นพิษกับติดสถานะต่างๆมากมายเนี่ยและเกมนี้คือติดสถานะเนี่ยเล่นมันมากมอนในแอเรียเนี่ยไม่ได้มีมากจนเกินไปจนทำให้รู้สึกรำคาญเมื่อเราสำรวจเนาะคือมันดีอยู่นะที่เราสามารถเดินสำรวจได้โดยที่เราไม่โดนขัดจังหวะคือมันก็ต้องมีสู้นิดหน่อยแหละครับแต่คือไม่ใช่ว่าเดินอยู่แล้วเราก็เจออะไรเงี้ยถ้าเราคิดถึงเกมนี้ในโลกคู่ขนานเนาะเดินในหญ้าแล้วเดินไปเรื่อยๆเจอมอนอะไรเงี้ยคือตอนผมเล่นเนี่ยผมแอบรำคาญนะหรือเน็บ Final Fantasy ภาคแรกๆหน่อยนะคือเดินสำรวจแล้วเจอมอนขัดเนี่ยงุนงิดมากแต่เกมนี้คือดีเดินหลบได้กระโดดหลบได้หรือใช้สกิลนอกคอมแบทของมอนเราในการหลบหลีกมอนป่าก็ได้เช่นกันข้อต่อไปนะก็คือเล่นไปเล่นมาเนี่ยได้มอนมาเล่นเยอะขึ้นก็ได้ค้นพบว่าสกิลเนี่ยซ้ำๆเยอะมากเหมือนกันไปหมดแค่สลับธาตุส่วนสกิลเฉพาะธาตุก็จะวนๆอยู่ไม่กี่อย่างมันไม่หลากหลายนะตอนนี้แต่ก็แอบคิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็เล่นไปเล่นมาก็มาถึงด่าน Sun Palace นะนี่จะเป็นที่จะพบ Alchemist คนแรกนะก็คือการต่อสู้แบบมอน6ตัวมันก็สู้3ตัวนั่นแหละครับแต่มันมี3ตัวอีก3ตัวเนี่ยเป็นแบ็กอัพก็คือเวลา1ตัวในทีมเราตายเนี่ยไอตัวแบ็กอัพเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย1ตัวทีมเราก็จะมี3ตัวอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็เมื่อเราชนะเนี่ยก็จะปลดล็อกที่บอกก็คือ shifting system นะอันนี้ผมจะมาบ่นนิดนึงคือเอาตรงๆนะแอบหวังมากกว่านี้นะกับระบบเนี่ยคือมันเท่มากนะเปลี่ยนให้มอนเราเป็นดาร์กไซด์หรือไลท์ไซด์ได้เนี่ยคือแอบคูลจัดเลยนะแต่มันมีดีแค่สแตทที่มันให้มานะสิเวลามอนเปลี่ยนค่ายจากเน็ต 3G ไปไฟเบอร์เนี่ยหรือก็คือการเปลี่ยนจากร่างปกติไปเป็นร่างแสงหรือความมืดเนี่ยมันมาพร้อมสแตทที่มากขึ้นเยอะอยู่แต่สกิลที่ได้มาเนี่ยจะเป็นแพสซีฟสกิลติดตัวซะมากกว่านะสกิลที่สามารถใช้ได้ไม่มีเลยแอบคิดว่ามันจะเปลี่ยนสกิลในสกิลทรีของมอนเพื่อเพิ่มความหลากหลายเนาะแต่ไม่เลยครับมาแค่นี้แล้วก็จะเกริ่นไว้ตรงนี้เลยว่าสกิลติดตัวที่มากับ shifting เนี่ยซ้ำซากกันมากแอบน้อยจัดจริงแต่การเปลี่ยน 3G เนี่ยไปไฟเบอร์ก็ไม่ได้ยากนะหินน่ะมีจำนวนจำกัดนิดนึงแต่คือไข่ที่ดรอปมาจากการต่อสู้เนี่ยสามารถฝักออกมาเป็นร่างแสงหรือร่างมืดได้เลยแล้วแต่ว่าเราสู้อยู่กับร่างไหนมันก็มีโอกาสที่จะดรอปร่างนั้นมานะคือหาไม่ยากเลยแล้วก็เล่นไป8ชั่วโมงนะก็ไปพักแล้วก็จดไว้ว่านี่เลยสกิลกับอุปกรณ์ขาดความหลากหลายสกิลของมอนสเตอร์เนี่ยที่ใช้ในการผจญภัยนอกการต่อสู้เนี่ยซ้ำซากมากคือหวังว่ามอนสเตอร์แต่ละตัวเนี่ยจะทำอะไรที่แตกต่างกันหรืออย่างน้อยเนี่ยตัวที่หายากกว่าน่าจะมีความพิเศษแต่บางตัวก็คือเฉยๆมากจะมีแค่ตัวสำคัญคือตัวที่เอาไว้ทำลายกำแพงดันหินตัวที่เอาไว้บินตัวว่ายน้ำตัวหนึ่งของแต่ละธาตุที่เอาไว้เปิดประตูเอากล่องที่เหลือคือแทบไม่จำเป็นเลยครับมันก็อาจจะมีสกิลที่ทำให้เราหายตัวอันนี้ก็จะทำให้การสำรวจง่ายขึ้นแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะเราสามารถกระโดดแล้วก็บินผ่านไปได้เลยครับหรือเราจะสู้ก็ได้เก็บ EXP มันก็ไม่ได้แย่อะไรเนาะปริศนามีความยากปานกลางนะแอบหัวร้อนในบางปริศนาการต่อสู้รู้สึกสนุกตามปกตินะแต่ซ้ำซากเพราะมอนสเตอร์ในแต่ละโซนเนี่ยไม่หลากหลายคุณจะเห็นแค่แบบ 4-5 ตัวที่แตกต่างกันในแต่ละโซนหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้คือมันจะเป็นมอนตัวเดิมครับแต่มันจะแตกต่างแค่ด้านแสงหรือด้านมืดแค่นั้นเองตอนนี้นะเล่นไป23% ของแมปทั้งหมดนะ8ชั่วโมงได้แค่นี้จริงๆแต่ไม่ได้รัชไม่ได้เลยนะคือก็เล่นไปเพลินๆนะ8ชั่วโมงได้ประมาณ 23% และบอสที่ผมคิดว่าเป็นบอสจริงๆนะก็คือพวก Alchemist เนี่ยแหละตัวที่เหลือเนี่ยมันง่ายมากบอกตรงๆว่าเล่นมาทั้งเกมเนี่ยแทบไม่ได้ดูเลยว่ามันแพ้ธาตุอะไรหรือชนะอะไรคือใช้มอนตัวเดิมๆที่เรามั่นใจก็ชนะแล้วครับแล้วก็มาต่อกันวันที่2นะเสริมข้อดีนิดนึงนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือการต่อสู้กับบอสหลักเนี่ยกับแชมเปี้ยนเนี่ยสนุกนะถึงมันจะง่ายก็เถอะแต่มีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นมันน้อยมากจะไปเจอจริงๆเนี่ยก็ตอนท้ายๆเลยถึงแม้มันจะซ้ำๆแต่ตอนนี้มอนมีเลเวลสูงขึ้นนะแล้วมีสกิลมากขึ้นการสร้างทีมคอมโบเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจการได้เห็นทีมเราโหดๆเนี่ยโค
ตรฟินอันนี้มาบ่นแล้วก็มาเตือนทุกคนหน่อยนะว่าพื้นที่ Underworld เนี่ยเป็นพื้นที่ที่น่ารำคาญที่สุดเลยสำหรับผมมีปริศนานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเดินไปทางไหนมันก็ตันไอ้นี่มันถูกบล็อกไว้ต้องไปสับคันโยกตรงนู้นอีกฝั่งหนึ่งของแมปโอ้ยคือแบบจะบ้าตายคือแบบเล่นแล้วทุบโต๊ะคือผมไม่ชอบเลยนะแบบเนี้ยคือแบบตอนนั้นเอาตรงๆคือคิดจะเลิกเล่นเพราะแผนที่นี้เลยจริงๆความจำเป็นในการใช้ยาหรือยาต้านพิษเนี่ยน้อยมากนะมอนแต่ละตัวเนี่ยมีทักษะที่คล้ายกันซึ่งหมายความว่าพวกมันส่วนใหญ่เนี่ยมีฮิลหรือกำจัดสถานะกันทั้งนั้นแม้ว่าจะเป็นตัวดาเมจนะทุกคนมันก็มีแล้วสุดท้ายนะผมก็เล่นมาจนจบบอสตัวสุดท้ายนะปิดเวลาไปที่ประมาณ26ชั่วโมงนะครับสรุปให้เลยว่าควรไปลองเล่นนะเกมมีความสนุกและเพลิดเพลินมากผมเล่นถึงแม้จะหัวเสียบ้างแต่พอมองนาฬิกาเนี่ยคือเวลามันผ่านไปไวมากนั่นก็อาจจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะว่าเกมมันดูดวิญญาณจริงๆและเพราะสนุกด้วยล่ะเลยทำให้ลืมเวลาไปเลยที่เห็นผมบ่นเยอะๆเนี่ยคือส่วนหนึ่งอยากแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเนาะใครที่ชอบเกมแนวนี้เจอเรื่องที่ผมบ่นก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายแต่เรื่องความหลากหลายเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะเพราะความสนุกของเกมเดียวเนี่ยคือการผจญภัยได้เจอสิ่งใหม่มอนสเตอร์ใหม่สกิลใหม่อาวุธอุปกรณ์ใหม่การได้ลองทีมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการผจญภัยที่สนุกแต่เกมเนี้ยอาจจะมีน้อยไปหน่อยสำหรับเกมแบบนี้นะบอสก็เหมือนกันอยากเจอบอสเยอะๆกว่านี้แล้วก็ระหว่างการเดินทางเนี่ยถ้ามีตัวเก่งๆแปลกๆมาคอยกระตุ้นเราอยู่เรื่อยๆให้เราเปลี่ยนทีมให้เราลองอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คงจะมันคอลเลกชันบอสเนี่ยน้อยไปหน่อยนะแต่พอของปากของคอละครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะทิ้งท้ายไว้นะคือการเล่นหลังจบเนื้อเรื่องเนี่ยสำหรับผมคือไม่ค่อยน่ากลับไปเก็บกล่องในแมปเก่าๆซะเท่าไหร่เพราะกล่องดรอปของไม่ค่อยดีอ่ะมันเลยไม่ค่อยมีแรงจูงใจส่วนใครที่คิดถึงโปเกมอนหรือไฟนอลภาคเก่าๆนะคือเล่นมาหมดแล้วเนี่ยอยากลองเล่นเกมแบบเนี้ยแต่เกมใหม่มาลองเล่นเกมนี้นะครับเก็บเป็นคอลเลกชันในความทรงจำไว้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรีวิวหรือ แชร์ประสบการณ์ของเกมนี้นะคือใครที่ชอบก็ลองไปหาเล่นเลยนะตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ด้วยใน Steam สำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาก่อนครับเอาละครับผมก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็คิดว่ากำลังจะเรนเดอร์แต่คลิปรีวิวอื่นนี่เขาจะมีการให้คะแนนกันเนาะให้เรตติ้งผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้นคลิปเนี่ยเราบอกว่าเราจะมันหรือเราจะเปื่อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็มารู้กันใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าจะให้คะแนนเกมนี้นะระหว่างเรตติ้งจาก1 spectrum หนึ่งก็คือ months กับอีก the end of the spectrum ก็คือเปื่อยเกมนี้นะผมให้เรตติ้งก็คือเมื่อยเล่นจนเมื่อยบาย